ปู่แอดจนตมาแล้วช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกันปู่แอดจนตขอเสนอคลิปสั้นปู่แอดตอนที่98ประจำวันที่7ธันวาคมเลือกพรรคการเมืองเลือกตั้งพรรคแบบไหนในสภาพสังคมไทยที่ฟอกขาวคสช.และมีสัญญาณอำมหิตกับฝ่ายประชาธิปไตยคลิปนี้เป็นคลิปรีรันนะครับมาจากข่าวรับอรุณเมื่อเช้านี้เป็นเรื่องราวข่าวสั้นเพื่อนของเรากิจกรรมและข่าวประชาธิปไตยชีวิตคนไร้บ้านผู้สูงวัยรัฐสวัสดิการตอนหญิงท้องแก่9เดือนใกล้คลอดไร้หน่วยงานของรัฐดูแลเพียงเพราะเธอเป็นคนไร้บ้านยุทธศาสตร์การเลือกตั้งทำแบบเดิมเลือกแบบเดิมก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมเท่านั้นสภาพสังคมไทยที่ใกล้ฝีแตกเต็มทีการฟอกขาวระบอบคสช.การเมืองจากเล็กไปใหญ่และสัญญาณอำมหิตมาอีกแล้วปู่แอดขอบ่นตามภาษาผู้เฒ่านะครับเรื่องแรกของข่าววันนี้เป็นข่าวสั้นเพื่อนของเราศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าวันที่6พฤศจิกายนศาลแขวงพระนครเหนือพิพากษายกฟ้อง3นักกิจกรรมนักการเมืองในข้อหาฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินร้ายแรงพิเคราะห์แล้วเป็นการรวมตัวของมวลชนเพื่อให้กำลังใจผู้ต้องขังเท่านั้นไม่มีความรุนแรงหรือสร้างความวุ่นวายใดๆเป็นเรื่องปกติที่สามารถกระทำได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลแขวงกระบี่มีคำพิพากษายกฟ้องคดีฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินกรณีจัดคาร์ม็อบกระบี่คดีที่2เห็นว่าตามข้อกำหนดช่วงดังกล่าวห้ามรวมกลุ่มบุคคลมากกว่า50คนแต่จากการนำสืบมีผู้มาร่วมชุมนุม30คนเท่านั้นและคดีดำเนินมาเป็นเวลาปีเศษก่อนที่จะยกฟ้องเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวข่าวสั้นประชาธิปไตยบาสมงคลได้โพสต์ว่านับถอยหลังเหลือเวลา11วันก่อนวันตัดสินพิพากษาคดีมาตรา112ของข้าพเจ้าแล้วรอบนี้จะตัดสิน27กรรมไปก่อนอีก2กรรมอาจจะปีหน้าหลังเลื่อนตัดสินจากวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่23ธันวาคมที่จะตัดสินออกมารูปแบบไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ผมพร้อมตั้งแต่เริ่มเคลื่อนไหวแล้วว่ามีโอกาสติดคุกจนกระทั่งอุ้มหายหรือตายแปลกๆได้ในระบอบเผด็จการนี้เผด็จการไม่สนใจเหตุผลหลักการและความเข้าใจอยู่แล้วยิ่งความเป็นเพื่อนมนุษย์ไม่ต้องพูดถึงแต่ท้ายที่สุดคงบอกได้ประโยคที่ผมพูดเป็นประจำคือกูไม่กลัวการติดคุกกูไม่กลัวตายสังคมตอนนี้ความกลัวมันเยอะมากเกินไปแล้วแต่ต่อให้มีความกลัวแม่งก็ต้องกล้าขึ้นมายังไงล่ะมันเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ของคนรุ่นเราในแต่ละช่วงอายุวัยยกเลิก112ไม่มีสถาบันกษัตริย์ก็ไม่ทำให้ชาติเราล่มสลายเรื่องราวต่อไปของเบญจาอาปันที่นพดลพรหมภาสิทธิ์คนที่เป็นคนตัวตั้งตัวตีของสปปส.อันหนึ่งสำหรับนพดลพรหมภาสิทธิ์เป็นอดีตรองประธานสหภาพแรงงานของการบินไทยพูดง่ายๆว่าเป็นคนสนิทของจอมยุทธจากแดนใต้เจ้าของเพลงยุทธยื่นตีนให้กับสถานแผ่นดินนั่นเองนพดลพรหมภาสิทธิ์โพสต์ว่าได้รับข่าวกรองมาว่าเบญจาอาปันผู้ต้องหาคดี112ที่ได้รับการประกันตัวหนีออกประเทศไปแล้วเบญจาอาปันได้โพสต์ว่าขออนุญาตโพสต์ใหม่นะคะตามที่เครือข่ายสังคมออนไลน์กล่าวหาว่าเบญจาได้หลบหนีออกนอกประเทศนั้นขอชี้แจงว่าเป็นความเท็จนะคะเบญจาจะใช้สิทธิทางศาลฟ้องร้องดำเนินคดีกับนายนพดลพรหมภาสิทธิ์และบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องทุกคนจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
การฟ้องคดีในครั้งนี้เป็นการฟ้องคดีแพ่งไม่ดำเนินคดีอาญาเพราะเรายึดมั่นในหลักการที่ว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทไม่ควรมีโทษอาญาวันเวลาที่จะไปดำเนินคดีเบญจาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในภายหลังอัปเดตเบญจาไม่ได้หายไปไหนแต่วุ่นวายกับเรื่องการศึกษายังอยู่ในไทยและเรียนที่ธรรมศาสตร์เหมือนเดิมนี่แหละวันนี้ทางศาลโทรมาแจ้งว่าให้มาเปลี่ยนเครื่อง EM เนื่องจากมีการแจ้งเตือนว่าสายรัด EM ถูกทำลายซึ่งน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวอุปกรณ์เพราะสภาพภายนอกทุกอย่างยังดีอยู่ถึงแม้จะรำคาญทั้งกายและใจแต่เบญจาไม่เคยมีความพยายามที่จะทำลายมันวันนี้แวะมาอัปเดตประมาณนี้กำลังสอบไฟนอลอยู่พอดีรักขอบคุณทุกคนนะคะรักค่ะขอให้กำลังใจเบญจาอาปันนะครับคนที่หัวจิตหัวใจแกร่งรวมทั้งบาสมงคลขอให้เข้มแข็งและต่อสู้บนเส้นทางนี้ต่อไปไม่ว่าที่ใดก็ตามเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการคนไร้บ้านผู้สูงวัยวันนี้พูดถึงเรื่องแรกเป็นสวัสดิการของประชาชนคนไทยที่เสียภาษีภาพแรกนี้อยู่ในเขตหัวหินซอยห้องเย็นนี่คือน้ำประปาที่ดูเอาเองแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้างแม้กระทั่งจะใช้ทำความสะอาดถ้วยชามเราสามารถทำได้หรือไม่ภาพที่สองนี่ก็เป็นน้ำประปามีคนคิดจะอาบน้ำแต่เมื่อเปิดออกมาน้ำเป็นสีแบบนี้นี่มันน้ำโคลนหรือน้ำประปาเพราะอย่างนั้นถึงต้องบอกว่าประเทศไทยรัฐสวัสดิการที่ดีและมีคุณภาพจะต้องกระจายไปถึงประชาชนเรื่องราวต่อไปที่จะพูดเป็นเรื่องที่นำเสนอเมื่อวานคือชีวิตของหญิงท้อง9 เดือนแต่ไม่ได้รับการดูแลเพราะเธอเป็นคนไร้บ้านขออนุญาตนำเสนออีกครั้งหนึ่งเพื่อตอกย้ำว่าประเทศนี้สังคมไทยมีเรื่องราวแบบนี้ให้เราเห็นจนชาชินแต่เรื่องนี้ต้องไม่ชาชินเรื่องราวของคนไร้บ้านรัฐสวัสดิการผู้สูงวัยวันนี้เป็นเรื่องราวที่มูลนิธิกระจกเงาได้โพสต์วันที่พ่ออยากเล่าเรื่องของคนเป็นแม่เย็นวันหนึ่งในอาทิตย์ก่อนทีมผู้ป่วยข้างถนนได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบคนเร่ร่อนไร้บ้านเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์กลับมาอีกครั้งแล้วที่ว่าเจออีกครั้งเพราะคนไร้บ้านคนดังกล่าวหายไปทางเราได้ลงพื้นที่ติดตามหลายครั้งแต่ไม่พบครั้งนี้จึงต้องรีบลงอย่างเร่งด่วนที่สุดทันทีด่วนที่สุดเพราะเธอตั้งครรภ์น่าจะไม่ต่ำกว่า 7-8 เดือนแล้วไม่แน่ใจว่าเธอจะมีความสามารถในการดูแลครรภ์ตัวเองต่อไปได้ดีแค่ไหนเมื่อเราลงพื้นที่พบเธอได้พูดคุยเพื่อทำการเช็คอาการจิตเวชเบื้องต้นไม่พบว่าเธอมีอาการจิตเวชเราจึงเริ่มพูดคุยกับเธอเล่าว่าเธอกับแฟนใช้ชีวิตคนไร้บ้านเช่นกันบางครั้งต้องหลบออกมาอยู่ที่อื่นเพราะแฟนเธอทำร้ายร่างกายครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันแต่มีข้อสำคัญข้อมูลที่เธอเล่าให้ฟังคือมีคนใจดีแถวนั้นพาเธอไปโรงพยาบาลหมอบอกเธอตั้งครรภ์ได้36 สัปดาห์และเด็กกลับหัวแล้วนัยยะสำคัญของคำว่า36 สัปดาห์และเด็กกลับหัวแล้วหมายถึงเธอจะคลอดแล้วแน่นอนไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้เราจึงเริ่มคุยกับเธอทำความเข้าใจกับเธอว่าเธอควรถูกดูแลโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เรียกว่าบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพเธอตกลงว่าเธอจะเข้าสู่การดูแลนั้นเราจึงรีบประสานงานไปทันทีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กรับสายเราแจ้งข้อมูลของตัวเคสคนไร้บ้านที่ตั้งครรภ์ไปทั้งหมดรวมถึงเราประเมินเบื้องต้นว่าไม่มีปัญหาจิตเวชอย่างแน่นอนทางเจ้าหน้าที่มีคำถามที่ทำให้เราต้องอึ้งอยู่เหมือนกันเจ้าหน้าที่ถามมาว่าแล้วค่าใช้จ่ายเรื่องท้องจะทำอย่างไรตามมาด้วยประโยคที่ว่าขอไปปรึกษาผู้บังคับบัญชาก่อนว่าจะเอาอย่างไรแล้วก็วางสายในช่วงค่ำเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กโทรกลับมาหาทีมงานผู้ป่วยข้างถนนอีกครั้งพร้อมบอกว่าทางบ้านพักเด็กไม่สามารถรับเคสคนไร้บ้านตั้งครรภ์คนนี้เข้าสู่การดูแลได้
เนื่องจากเขาเป็นคนไร้บ้านแต่หากเป็นเคสคนท้องที่มีบ้านและมีปัญหาครอบครัวเขาจึงจะเข้าดูแลบอกกับทีมงานผู้ป่วยข้างถนนว่าทีมบ้านพักเด็กและครอบครัวจะประสานศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พักพิงให้เนื่องจากเป็นเคสคนไร้บ้านเมื่อหน่วยงานภายใต้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พูดคุยกันเองเราจึงติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยทั้งสองในช่วงเช้าอีกวันเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กคนเดิมบอกว่าให้เราไปตามกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พักพิงเคสเป็นคนไร้บ้านแม้ว่าท้อง9 เดือนและเด็กกลับหัวแล้วไม่ใช่บทบาทหน้าที่ผมและไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องให้รามข้อมูลให้คุณให้ตามข้อมูลกับศูนย์คุ้มครองคนไร้บ้านที่พักพิงได้เองทีมงานผู้ป่วยข้างถนนจึงประสานไปที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งให้ข้อมูลว่าทางผู้หญิงคนไร้บ้านที่ตั้งครรภ์ตอนนี้ไม่อยู่ในพื้นที่แล้วเพราะเห็นว่าเขาปวดท้องจะคลอดลูกเลยมีพลเมืองดีนำไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงศูนย์คุ้มครองที่ไร้พึ่งจะทำการติดตามเคสดังกล่าวไปที่โรงพยาบาลเราขอบคุณศูนย์คุ้มครองและขออนุญาตติดตามผลไปหลังจากติดตามเคสดังกล่าวที่โรงพยาบาลผู้หญิงตั้งครรภ์9 เดือนคนหนึ่งมีสถานะไร้บ้านต้องทนเจ็บท้องมาคลอดโดยไม่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาดูแลไม่ต้องย้อนแย้งถึงการดูแลก่อนที่เธอจะคลอดตอนนี้เธอมีสถานะเป็นแม่เรียบร้อยแต่เป็นแม่ที่อยู่ในสถานะคนเปราะบางทางสังคมคนท้องและคนเปราะบางทางสังคมคนหนึ่งที่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องที่สุดอย่างบ้านพักเด็กและครอบครัวบอกว่าไม่ใช่ภารกิจของเขาอย่างเต็มปากเต็มคำเพียงเพราะเขาไร้บ้านจึงไม่อยู่ในการดูแลเมื่อเขามีบ้านและตั้งครรภ์แต่มีปัญหาการดูแลตัวเองและลูกในท้องบ้านพักเด็กและครอบครัวจึงจะเข้ามาดูแลมันเป็นหลักคิดแบบไหนกันนะหลักคิดแบบใดกันว่าที่ไม่ใช่ตัวเองสำคัญที่ตั้งที่สุดก็คือผู้หญิงตั้งครรภ์9 เดือนมีปัญหาทางสังคมเศรษฐกิจไม่สามารถดูแลตัวเองและครรภ์ตัวเองได้ดีเพื่อเป็นตัวหลักในการที่รัฐจะเข้ามามีบทบาทดูแลแต่ดันกลับใช้สถานะไร้บ้านเป็นตัวตั้งต้นก่อนแล้วทำการปฏิเสธการดูแลทั้งที่หน่วยงานอย่างบ้านพักเด็กและครอบครัวมีความพร้อมที่สุดในการดูแลเคสผู้หญิงตั้งครรภ์และมีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมและความไร้บ้านไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะมากำหนดว่าจะดูแลพลเมืองของรัฐที่มีปัญหาอยู่อย่างผู้หญิงที่ตั้งครรภ์9 เดือนคนนี้ปร.เราจะไม่แท็กรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงพม.แต่ถ้ามีคนช่วยแท็กเราก็จะยินดีมากแฮชแท็กมนุษย์ไม่ควรอยู่ในชะตากรรมเยี่ยงนี้แฮชแท็กโครงการผู้ป่วยข้างถนนมูลนิธิกระจกเงานี่คือความจริงที่โหดร้ายของสังคมไทยที่ต้องมาพูดเนื่องในวันที่หลายคนบอกว่าวันนี้เป็นวันพ่อพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ในวันนี้ในเรื่องการเมืองที่กำลังพลิกผันหลังจากมีกรณีการฟอกขาวให้กับระบอบคสช.โดยเริ่มต้นจากการฟอกขาวให้พรรคพลังประชารัฐในเรื่องนี้สุวิพันธ์จำปาได้โพสต์ว่าเอาป้อมไม่เอาตู่เป็นวาทกรรมใหม่ที่พรรคการเมืองน้ำเน่าจากโลกเก่าเพิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาไม่นานเอาไว้เพื่อหลอกสาวกและเหล่านางแบกสะกดจิตตัวเองหาข้ออ้างเหตุผลแก้ตัวแทนพรรคที่ตัวเองเลือกเพื่อไปสมสู่กับฝั่งตรงข้ามให้เขาหลอกไปเรื่อยๆคุณเอาปากกามาวงเลยว่าผมพูดผิดตรงไหนสมสู่กับพรรคฝั่งตรงข้ามที่ว่ามีข้าเก่าทักษิณเลี้ยงเป็นแกนนำพรรคดังนั้นจะว่าเป็นพรรคฝั่งตรงข้ามได้ก็ไม่เต็มปากในขณะที่ต้องบอกว่าจากการที่สุดที่ใจหยุ่นในรายการคุยใช้คิดบอกว่าคุณประวิตรคุณประยุทธ์
คุยได้กับทุกพรรคนั่นแหละยกเว้นพรรคก้าวไกลเพราะถ้าเกิดพรรคนี้มันได้สสเยอะมันยุ่งนี่แหละครับเป็นปัญหาหลักเลือกแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่คาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมคือคนบ้าไอน์สไตน์ไม่ได้กล่าวในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีพรรคการเมืองเพียง2แบบคือ 1. สู้ศึกเลือกตั้งเพื่อกลับสู่อำนาจโดยสามารถจับมือกับใครก็ได้ไม่แคร์สายตาคนเลือกเพราะรู้ว่ายังไงก็เลือกเขากับ 2. พรรคที่สู้ศึกเลือกตั้งเพื่อผลักดันวาระต่างๆเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศโดยไม่สนใจว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ซึ่งทุกคนก็รู้เรื่องนี้ดีแก่ใจแล้วล่ะเพียงแต่ยังหลอกตัวเองเพราะต้องการชนะส่วนเหตุผลอื่นๆที่จะเอามาอ้างมันก็ตามมาทั้งหลังทั้งนั้นนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสรุปการเลือกตั้งมี2 อย่าง 1. เลือกเพื่อเข้าไปสู่อำนาจกับ 2. เลือกเพื่อผลักดันวาระต่างๆในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีก็แล้วกันนะครับและขออนุญาตนำเสนอปู่แอดขอบ่นโดยการรีรันของเมื่อวานนี้เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่ควรจะต้องรับรู้นะครับสามารถตีแผ่สิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ในสังคมไทยได้อย่างชัดเจนเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับและคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายเป็นช่วงปู่แอดขอบ่นวันนี้จะบ่นเป็น3เรื่องราวพอดีเรื่องของสังคมจากสภาพที่เราเห็นเรื่องของสังคมและเศรษฐกิจเรื่องของคนที่เป็นหญิงท้องเป็นคนไร้บ้านเป็นเรื่องแรกตามมาเรื่องของการเมืองในเรื่องของการเมืองระดับประเทศอย่างของพรรคพลังประชารัฐที่กำลังฟอกขาวและสุดท้ายจะพูดถึงการเมืองของประชาชนทำจากเล็กไปใหญ่และสัญญาณบอกเหตุอย่าประมาทเป็น3เรื่องราวที่จะขอพูดถึงในวันนี้เรื่องแรกสังคมแบบไหนที่ปล่อยให้คนอ่อนแอที่สุดต้องเผชิญชีวิตเรียกว่าตามลำพังตามยถากรรมได้ขนาดนี้หญิงท้องที่เป็นคนไร้บ้านอยู่ในสภาพที่สามารถคลอดได้ตลอดเวลาหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ดูแลแม่และเด็กปฏิเสธที่จะดูแลแม่คนนี้และเด็กที่เป็นลูกในท้องด้วยเหตุผลเดียวเพราะเธอเป็นคนไร้บ้านคำถามที่ตามมาคือเธอไม่ใช่คนไทยที่มีบัตรประชาชนเลข13 บัตรหรือแม้กระทั่งหากเธอไม่ใช่คนไทยเธอไม่ใช่มนุษย์เธอไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่จะได้รับการดูแลเยี่ยงมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีเท่ากับคนอื่นอย่างนั้นหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนที่มีภารกิจในการดูแลอนุบาลเด็กและแม่ที่กำลังประสบปัญหาคำถามคือหญิงไร้บ้านคนนี้ไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นหรือแล้วกลับหัวกลับหางกลับมาอ้างว่าภารกิจที่ดูแลคนไร้บ้านไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานของตนเป็นหน่วยงานอื่นคำถามที่ตามมาวันนี้หญิงสาวคนนี้อยู่โรงพยาบาลยังอยู่ในขั้นตอนการอนุบาลหลังคลอดเพียงเล็กน้อยชะตาชีวิตของเธอไม่มีใครตอบได้ว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลจะไปอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไร
ปู่แอดจนตเคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ในกรณีของคนป่วยที่เป็นคนไร้บ้านแม้กระทั่งการขอพักอยู่ในโรงพยาบาลเพียงสัก1 คืน 2 คืนยังได้รับคำปฏิเสธต้องปล่อยให้ออกมาใช้ชีวิตหลังป่วยอยู่ข้างถนนอีกเช่นเดิมคำว่ารัฐสวัสดิการคำว่าการดูแลแม้กระทั่งพูดถึงเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคมันเป็นเพียงการดูแลในช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลคำถามที่ตามมาคือระบบรัฐสวัสดิการที่ดีที่จะต้องดูแลทั้งก่อนเข้าโรงพยาบาลและหลังจากโรงพยาบาลในการบริบาลให้ฟื้นตัวหลังเจ็บป่วยเจ็บไข้ในประเทศโลกที่1เขาจะมีบ้านที่เรียกว่าบ้านฉุกเฉินสำหรับคนที่ไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเองเข้าไปรับการดูแลมีเจ้าหน้าที่ดูแลมีอาหารมีที่พักมีสภาพแวดล้อมนั่นคือบริการของรัฐที่จะทำให้กับประชาชนวันนี้เคสของผู้หญิงท้องคนนี้อาจจะดูแล้วสะเทือนใจสำหรับหลายคนแต่ในความหมายเดียวกันก็คือเธอเป็นคนที่อ่อนแอหลังจากเธอคลอดลูกทั้งเธอและลูกจะอยู่อย่างไรแต่เช่นเดียวกันคนไร้บ้านจำนวนมากที่เป็นคนเจ็บคนป่วยหลังเข้าโรงพยาบาลหลังออกมาแล้วพวกเขาเหล่านั้นจะอยู่อย่างไรพวกเขาไม่สามารถอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกับคนอื่นที่ได้รับการดูแลนี่เป็นเรื่องจริงที่สังคมไทยวันนี้ชาชินกับเรื่องเหล่านี้พูดง่ายๆว่าปล่อยให้มีชีวิตเหมือนกับหมาข้างถนนอย่างไรก็อย่างนั้นปู่แอดจนตพูดเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วก็หลงดีใจไปหลายครั้งหลายหนที่เห็นข่าวว่ากทม.มีการตั้งคณะกรรมการแต่จะทำให้ระบบราชการกลืนกินความเป็นตัวตนของชัชชาติสิทธิพันธ์จริงอยู่ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์มาเพียงตัวคนเดียวเข้ามาเป็นผู้ว่าแต่ก็มีทีมผู้บริหารที่จะมาประคับประคองขับเคลื่อนองค์กรที่เรียกว่ากรุงเทพมหานครที่มีข้าราชการ 90,000 คน 90,000 ชีวิตมีองค์คาพยพมีเครื่องไม้เครื่องมือและมีงบประมาณปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาโปรดได้ดูแลเรื่องนี้เยียวยาเรื่องนี้อย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่เห็นอยู่ตามตาทุกวันเพราะออกมาจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในรัศมีประมาณ 1-2 กิโลเมตรจะมีผู้คนที่ต้องนอนอยู่ข้างถนนแบบนี้หลายร้อยชีวิตในแต่ละค่ำคืนโดยเฉพาะในวันเวลาที่ฝนตกอากาศเหน็บหนาวแบบนี้พวกเขาอยู่กันอย่างไรนี่เป็นเรื่องแรกที่อยากจะฝากว่านี่คือสังคมไทยที่วันนี้ไม่มีพาราดอนภาพหลงเหลืออยู่บนหลักการพาราดอนภาพทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างแท้จริงหากลองคิดดูว่าน้องสาวลูกสาวหรือพ่อแม่เราต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนแบบนี้จะรู้สึกอย่างไรพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายปัญหานี้พวกเราเห็นอยู่ตำตาทุกวันนี่เป็นเรื่องแรกที่จะขอพูดถึงเรื่องที่2เรื่องการฟอกขาวให้ระบอบคสช.หลายคนพยายามพูดถึงพยายามแยกกันระหว่างประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณและอนุพงษ์เผ่าจินดากำลังบอกว่าระบอบคสช.เป็นเรื่องเฉพาะตัวของประยุทธ์จันทร์โอชาเรากำลังทำให้ระบอบซึ่งหมายถึงโครงข่ายอำนาจคนที่สมรู้ร่วมคิดเป็นกระบวนการในการทำร้ายประเทศ
ยาวนานต่อเนื่องมาถึง8 ปีกลายเป็นเรื่องของคนคนเดียวระบบการเมืองกำลังพยายามฟอกขาวให้กับเครือข่ายและองคาพยพของระบอบคสช.ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายข้าราชการเครือข่ายองค์กรอิสระวันนี้กำลังชุบตัวในรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆพรรคการเมืองก็ใช้ชื่อต่างๆแตกต่างกันไปแม้กระทั่งพลังประชารัฐซึ่งเป็นตัวหลักเป็นหัวหอกหรือแม้กระทั่ง4 กุมารที่ออกมาจากพลังประชารัฐไปใช้ชื่อพรรคอื่นเรื่องสร้างอนาคตไทยเป็นต้นคนเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบอบคสช.ทั้งสิ้นแล้ววันนี้ลุงมิ่งฝันแสงสุวรรณที่หลายคนบอกว่าต่อต้านเผด็จการแต่วันนี้กำลังจะไปฟอกขาวให้กับประวิตร วงษ์สุวรรณเตรียมการรอกันจูบปากระหว่างพรรคการเมืองที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยกับประวิตร วงษ์สุวรรณภายใต้พรรคพลังประชารัฐอีกไม่นานนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายอาจารย์สุขุมนวลสกุลพูดในตอนท้ายปู่แอดจนตก็มาเอะใจว่าข้อเท็จจริงแล้วสิ่งที่นักการเมืองกระทำกับประเทศชาตินี้ไม่แตกต่างจากสิ่งที่อาจารย์สุขุมพูดว่าบางครั้งประชาชนเสียสละเรียกร้องเพื่อให้ใครบางคนเข้ามาทำหน้าที่เผด็จการแทนระบอบทหารหรือไม่ข้อเท็จจริงก็คือประชาชนตื่นรู้อย่างเพียงพอไหมประชาชนรู้เช่นเห็นชาตินักการเมืองดีเพียงพอไหมหรือประชาชนก็ถูกหลอกครั้งแล้วครั้งเล่าแบบเดียวกันบันทึกต่างๆในประวัติศาสตร์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเราต้องจดต้องจารึกต้องจำว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นเมื่อวานวันที่5 ธันวาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ112 ปีของนายเตียงสิริขันธ์วีรบุรุษแห่งภูพานนักการเมืองที่เป็นต้นแบบประชาธิปไตยคนที่เสียสละทั้งชีวิตคนที่ยืนหยัดต่อสู้กับระบอบอำนาจเก่าเรียกว่าระบอบเจ้าตั้งแต่เป็นครูตัวเล็กๆที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจนมาเป็นสส5 สมัยของจังหวัดสกลนครเป็นรัฐมนตรี3 ครั้งในช่วงนั้นเราต้องนึกถึงบรรยากาศที่เพิ่งจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยสังคมไทยทั้งสังคมยังเป็นสังคมที่พูดง่ายๆว่าเคารพเชื่อฟังบรรดาเจ้านายแต่ครูตัวเล็กๆซึ่งจริงๆแล้วต้องถือว่าเป็นปัญญาชนเพราะเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์รุ่นแรกที่เข้าโรงเรียนฝึกหัดครูแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งก็คือคณะครุศาสตร์ปัจจุบันเป็นรุ่นแรกถือว่าเป็นปัญญาชนซ้ำยังมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนฝึกหัดครูแห่งจุฬาลงกรณ์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเตียงสิริขันธ์ก็คือปัญญาชนชั้นนำที่เอาชีวิตทั้งชีวิตอุทิศตนให้ตัวเองเป็นนักการเมืองเป็นแบบอย่างที่ดีจนถึงเป็นผู้บริหารสุดท้ายการต่อสู้กับระบอบอำมหิตเตียงสิริขันธ์ถูกอุ้มฆ่าถูกอุ้มตัวออกมาจากหลังประชุมสภาที่บ้านมนังคศิลาแล้วก็ถูกอุ้มหายไปตอนหลังก็รู้ว่าถูกฆ่าและนำศพไปเผาที่กาญจนบุรีชีวิตนักการเมืองที่อุทิศตนแบบนี้ในประเทศไทยมีไม่ถึง10 คนนี่เป็นแบบอย่างข้อสำคัญสำหรับประชาชนชาวไทยเราต้องตื่นรู้ต้องเรียนรู้
ว่าใครคือนักการเมืองที่แท้จริงใครคือบรรดาคนที่เข้ามากอบโกยผลประโยชน์อาศัยการเมืองเพื่อทำมาหากินอาศัยการเมืองเพื่อใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยเพื่อสมคบหากินกับสัมปทานของรัฐหากินกับทุนจีนสีเทาในรูปแบบต่างๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายวันนี้ประชาชนยังตื่นรู้ไม่เพียงพอทำอย่างไรที่ประชาชนจะต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้ให้มากขึ้นข้อมูลข่าวสารมันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์นี่เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้ว่าการฟอกขาวระบอบคสช.โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกำลังเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบเรื่องสุดท้ายการเมืองใกล้ตัวของพวกเราที่ณบอลภักคินัยพูดถึงการทำจากเล็กไปหาใหญ่การยกระดับคุณภาพชีวิตจากน้ำก๊อกสีที่เรียกว่าขุ่นคลักแดงข้นให้เป็นน้ำที่กินได้ทำจากเล็กไปหาใหญ่ปู่แอดจนตจริงๆก็เหลือเชื่อว่าประเทศไทยเราอยู่ในหลายนักคราประชาธิปไตยกรุงเทพมหานครในศูนย์การค้าไอคอนสยามหรือศูนย์การค้าสยามพารากอนซึ่งทั้งสองแห่งเป็นของศักดินาพูดง่ายๆว่าเป็นของเจ้าสายป้าม่วงเจริญก้าวหน้าแต่ใช้พลังงานเท่ากับมากกว่าจังหวัดเล็กๆของประเทศไทยบางจังหวัดด้วยซ้ำไปนั่นคือความเจริญที่มีมากที่สุดแต่ขณะเดียวกันไกลปืนเที่ยงเทศบาลต่างๆทั่วประเทศนั้นระบบน้ำประปาที่มีคุณภาพดีเพียงพอมีไม่ถึงครึ่งมากกว่านั้นไม่ต้องพูดถึงคุณภาพการศึกษาคุณภาพชีวิตของประชาชนนี่คือความเหลื่อมล้ำที่เห็นได้ชัดเจนที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยปู่แอดจนตย้อนความกลับไปถึง 5-60 ปีที่แล้วที่ลงไปสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆวันนี้ก็ยังไม่แตกต่างกับเดิมเพราะฉะนั้นการทำจากเล็กไปหาใหญ่ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ไกลปืนเที่ยงสัมผัสถึงคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าที่สัมผัสได้เริ่มต้นจากเรื่องของน้ำประปาการขนส่งมวลชนที่พวกเขาสามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตของเด็กที่อยู่ในชนบทสิ่งเหล่านี้ควรจะต้องทำจากเล็กมาหาใหญ่สิ่งที่คณะก้าวหน้าและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจทำอยู่จึงเป็นสัญญาณว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้านตามคำกล่าวของมหาตมะคานธีเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงการที่วันนี้สายน้ำน้องเยาวชนเพื่อนของเราถูกกลุ่มทำร้ายกลางเมืองหลวงที่ท้องสนามหลวงมันเริ่มเป็นสัญญาณบอกเหตุที่อันตรายสัญญาณไม่ประนีประนอมมาแบบชัดเจนเต็มรูปแบบการกระทำเรียกว่าไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งที่มีผู้สื่อข่าวมีคนอยู่ในพื้นที่ไม่ต้องแอบไม่ต้องซ่อนลุมทำร้ายกลางเมืองกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อสัญญาณแบบนี้ดังขึ้นมันคือการส่งสัญญาณพร้อมกันกับฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลายเมื่อมีสัญญาณแบบนี้ก็ต้องพึงรู้และระลึกได้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่มีสัญญาณประนีประนอมจากฝ่ายอำนาจนิยมมีแต่การใช้อำนาจบังคับเหมือนที่นักถึกอธิกิจได้เขียนสั้นๆเป็นการบอกกับพวกเราว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นการผลิตซ้ำในอดีต6 ตุลาเกิดอะไรขึ้นก็ยังเกิดแบบนั้นนี่คือสัญญาณก่อน6 ตุลาไม่มีปัจจุบันไม่มีอนาคตมีแต่การใช้อำนาจบังคับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราจะเตรียมตัวรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร 1. ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจกลัวขอให้ตื่นรู้ระมัดระวังตัวเองอย่างสูงสุดอดีต4 รัฐมนตรีถูกอุ้มฆ่ากลางเมืองหลวงก็เคยเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่นานก่อนเหตุการณ์14 ตุลาไปแค่20 กว่าปีเช่นเดียวกันสส5 สมัยอดีตรัฐมนตรี3 สมัยอย่างเตียงสิริขันธ์ถูกอุ้มไปฆ่าหลังการประชุมสภาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าปราณีเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายระบอบไดโนเสาร์นี้อำมหิตอย่างแท้จริงแล้วปู่แอดจนตกำลังจะแนะนำอะไรยังยืนยันว่าการสู้ทุกสมรภูมิให้กำลังใจทุกผู้คนเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือในสมรภูมิต่างๆคือสถานการณ์ที่เป็นจริงมันจะทำให้มีนักรบเข้าต่อสู้ในทุกสมรภูมิได้อย่างแท้จริงเพราะเป็นเวทีเปิดที่สามารถทำได้แต่ขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยใต้ดินหน่วยใต้โต๊ะหน่วยใต้เตียงที่จะทำงานในรูปแบบต่างๆก็ขอให้ทำตามความถนัดของตนแต่แน่นอนว่าพื้นที่เหล่านั้นมันจำกัดให้คนเข้าร่วมได้น้อยและที่สำคัญก็คือผลกระทบต่อประชาชนยังต้องรอเวลาอีกนานที่จะบกเพาะสมรภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิการเมืองท้องถิ่นสมรภูมิการเมืองระดับชาติเป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้เพื่อยันฝั่งตรงข้ามและไม่ยอมให้เขาสร้างเขตอิทธิพลแต่เพียงฝ่ายเดียวพร้อมๆกับสมรภูมิข้อมูลข่าวสารทั้งในประเทศและต่างประเทศดูกรณีที่ประวิน ชัชวาล พงษ์พันธ์ทำในระดับต่างประเทศส่งผลในระดับนานาชาติเพราะมีข้อมูลที่ผู้คนทั่วโลกรับรู้ว่าคนอย่างเหรียญทองแน่นหนาทำอะไรกับสังคมไทยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนขอให้สู้ในทุกสมรภูมิปู่แอดจนตไม่ปฏิเสธการสู้ในทุกแนวรบแต่ไม่เคยบอกว่าเวทีรัฐสภาจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้แต่เราต้องสนับสนุนต้องส่งเสริมคนที่ต่อสู้ตรงนั้นหลายคนอาจจะบอกว่าเมื่อไปส่งเสริมให้เขาสู้ในเวทีรัฐสภาก็ไม่มีใครมาสู้ในการเปลี่ยนระบอบปู่แอดจนตพูดตามตรงว่าธรรมชาติมนุษย์เชื่อในเส้นทางแต่ละเส้นทางแตกต่างกันธรรมชาติมนุษย์มีความเชื่อมีความถนัดตามความคิดของตนแล้วถึงที่สุดสถานการณ์จะเป็นตัวบ่งบอกเองว่าแต่ละหนทางแต่ละเส้นทางที่จะเดินไปข้างหน้าผู้คนจะเลือกเส้นทางไหนสถานการณ์เปลี่ยนไปวิธีการก็ย่อมเปลี่ยนไปแต่ละวิธีการมีความเหมาะสมของแต่ละสถานการณ์แตกต่างกันเพราะฉะนั้นทุกสมรภูมิทุกแนวรบคือสิ่งที่เราต้องสู้และเมื่อถึงเวลาสมรภูมิไหนที่จะนำชัยชนะในสงครามสถานการณ์จะเป็นตัวบ่งชี้และประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเข้าร่วมในสมรภูมินั้นในที่สุดนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายขอให้เรายึดมั่นว่าในสงครามการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองสังคมของประเทศเป็นสงครามใหญ่เป็นสงครามที่ใช้เวลาเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่านี่คือการเดินทางไกลที่ยาวนานนั่นคือเรื่องจริงขอให้เดินทางใช้ชีวิตอยู่กับการเดินทางนี้อย่างมีความสุขใช้ชีวิตอยู่กับมันเพื่อการเปลี่ยนแปลงทุกชีวิตเกิดมาก็ต้องตายแต่ทำอย่างไรที่เราจะมีเรื่องเล่าในช่วงบั้นปลายชีวิต
และอยู่กับมันอย่างภาคภูมิใจก่อนที่จะจากโลกนี้ไปแค่นั้นสุดท้ายวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนใช้เวลาเกินเวลามาประมาณ4 นาทีก็ขอให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างมีความสุขขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชนด้วยเลือดด้วยเนื้อหากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพลมันคือทวงทำนองของสามัญชนคนธรรมดาอย่างเราหากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชนกระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้าเดียวกันเราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัยเราคือเพื่อนกันพวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาได้ค้นหาตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่เราเลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุกเราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการที่ทำมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอมเพราะแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นแค่สถานการณ์ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อครับจะบอกว่าคือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ไม่เคยคิดว่าจะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรมยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่าไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตนถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเราสิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเราเรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกต้องมีศักดิ์ศรีมานานแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่าผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมีเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกมารวมตัวกัน
นะครับต่อต้านเพื่อบอกว่าประเทศนี้สังคมนี้นะครับมันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย1 1 2เป็นเครื่องมือนะครับ ชีวิตที่ดีกว่านี้อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวลอยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคนเอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ